ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าผู้ชาย เสื้อผ้าผู้ชาย กระจก กระจก แม่ค้า แม่ค้า พ่อค้า พ่อค้า สวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะ เสื้อตัวนี้กี่บาทคะ ตัวนี้250 บาทค่ะ มีกี่สีเหรอคะ มีสีแดง สีเขียว สีขาว สีดำ สีชมพู แล้วก็สีฟ้าค่ะ มีไซส์อะไรบ้างคะ มีไซส์ S M L XL ค่ะ ลองใส่ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ลองไซส์อะไรดีคะ ขอลองไซส์ M ค่ะ ห้องลองทางนี้เลยค่ะ เอาสีแดงไซส์ M 1 ตัวค่ะ ได้ค่ะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ เชิญจ้า แม่ค้า เสื้อตัวนี้ลดราคาไหมคะ ลดค่ะ ตัวนี้ลดอีก 50% จากราคาป้ายเลยค่ะ มีกี่สีคะ สีกับขนาดมีตามที่โชว์เลยนะคะ ไซส์ M เล็กไปหน่อย มีขนาดใหญ่กว่านี้ไหมคะ ถ้าเป็นไซส์ L ของจะหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ XL ลองดูก่อนก็ได้ค่ะ ห้องลองทางนี้ค่ะ ไซส์ XL ก็ได้ค่ะ เอาตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ลดแล้วเหลือ450 บาทนะคะ โอเคค่ะ รับบัตรเครดิตไหมคะ รับค่ะ แต่จะชาร์จ 3% จากราคาขายนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ 3 ชิ้นขึ้นไป ราคาส่ง สวัสดีครับ สอบถามได้นะครับพ่อค้า3 ชิ้นรวมกันในร้านได้ไหมคะ รวมกันได้เลยครับ เลือกได้เลยนะครับอันนี้เสื้อของผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอคะ อันนี้เป็นแบบของผู้ชายครับ ของผู้หญิงด้านนี้ครับ มีห้องลองเสื้อไหมคะ ห้องลองไม่มีครับ มีกระจกไหมคะ กระจกอยู่ตรงนี้ครับ เอาตัวนี้ค่ะ โอนจ่ายนะคะ สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยครับ
อนแล้วค่ะ ขอถ่ายรูปสลิปโอนเงินหน่อยครับ นี่ค่ะ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ